ระวังกับดักอีกคนขวามันคือผู้ชายครับอันตรายเตือนแล้วนะนี่ขนาดไม่มีหนุ่มน้มปลอมเป็นออปชั่นเสริมเนี่ยลองไปดูเพจเขาสิครับคนกดไลค์รูปนี้เกือบพันทุกคนชอบแบบนี้กันเหรอไปเดินมาเจอ อันนี้คือไปโผล่ชอบคนอื่นครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายเพื่อนผมเองนะครับพี่นิโตะย้ำจังเลยว่าเป็นผู้ชายแต่ผมก็แต่งหญิงขึ้นใช่ไหมล่ะดูคอมเมนต์พวกนี้สินอกจากเม้นชมเจ้าของช่องไว้พี่เหลี่ยมแล้ว ก็ยังเม้นชมผมด้วยวันนั้นผมพยายามแต่งตาตามสาวเกาหลีใน IG ครับถ้าใช้ฟิลเตอร์ขาวขนาดนี้มันก็ดูเกาหลีแหละนะโอ้ยผมชอบสาวเกาหลีคนนี้มากเลยอะน่ารักมากวันนั้นในงาน TGS ผมก็พยายามไม่ถ่ายรูปกับใครครับเขินจริงเกือบลืมเพื่อนผมคนนี้มันไม่ใช่โจรขโมยของนะครับแต่มันเป็นคนเฮนไตแน่นอนดูดิจะจับให้ได้บอกว่าไม่มีหนมนมคลิปนี้เหมือนเอาสตอรี่ไอจีมาพากมั่วๆเลยเอาเป็นว่าอยากให้เขาเป็นตัวละครหญิงอะไรก็เลือกมาเลยนะเดี๋ยวจัดให้